ห็บลมซิดนีย์จ้าอุ้ยดีกันแล้วถ้าเกิดว่านี่เสียงหนังแม่หันออกว่าโอ๊ยแอลฝนตกหนักมากนะระวังโอ้ชนกระจกปักเลยอ่ะแม่ดูดิโอ้โหแม่มันเป็นหน้าต่างแม่หันฝนเอาแรงมากดูดิอันนี้คือมันเหมือนกับว่าฝนมันไม่ได้ตรงประเมินมากปีที่แล้วมันมีเนอะปีแล้วร้อนมากปีเนี้ยฝนเยอะมากมองไม่ค่อยเห็นลูกเห็บเลยมันดีมาเอาเนี่ยแอลก็เห็นนะมันดีอยู่ข้างนอกไงโอ้โหเสียงปักเลยอ่ะเมื่อกี้มันเด้งเข้ามาถึงข้างในนี่ไม่ใช่เหรอไม่รู้เป็นใครเก็บมานี่ไงเสียงดังปักเหรอแม่ดูดินอกอ่ะลูกเห็บแบบบอกลงอ่ะดูดิตอนนี้นะที่แม่หันต้นโดเนี่ยดูก็ในตัวเด้งปึกเลยอ่ะเอาให้แม่ดูโอ้ยอมปิดประตูยอมปิดประตูตกมันเข้ามาถึงข้างในอ่ะขนาดไม่มีกระจกอ่ะกระจกต้องแข็งแรงโดนเนี่ยโอ้โหลูกไปน้อยเลยเนี่ยขาวๆนั่นลูกเห็บด้วยหิมะเลยโอ้ลูกใหญ่มากอ่ะแม่ดูฝนไม่ใช่ฝนนั่นลูกเห็บทั้งฝนทั้งลูกเห็บแม่เห็นออกสุดยอดเลยลูกเห็บตกซิดนีย์สดร้อนวันนี้ก็ใส่จะยังคงทำงานตามปกติเหมือนเดิมโอ้ลูกใหญ่มากเมื่อกี้เห็นลูกเท่ากำปั้นก็มีอ่ะดูเด็กขาวหมดเลยนู่นพื้นขาวๆนี่หิมะลูกเห็บทั้งนั้นเลยใบไม้ต้นไม้ระเนระนาดยอดอยู่ซิดนีย์มา2 ปีเพิ่งจะเห็นครั้งแรกอ่ะยอดเลยน่ากลัวมากนี่ถ้าเดินอยู่ข้างนอกจะทำไงเนี่ย